สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 25 พฤษภาคม ปี 2568 นะครับเรามาต่อเนื่องกันนิดนึงสำหรับคลิปก่อนหน้านะครับเราได้อธิบายสำหรับสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาสนะครับเพื่อให้เข้าถึงสินเชื่อในระบบนะครับผมก็แน่นอนว่าวงเงินสูงสุดเนี่ย 20,000 บาทวันนี้เราจะมาดูวิธีการกันนิดนึงนะครับว่าถ้าท่านสนใจสำหรับสินเชื่อนะครับสร้างโอกาสสร้างเครดิตนะมีวิธีการดำเนินการนะครับเขาเรียกว่าสมัครผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ทำอย่างไรวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาแบ่งปันวิธีการกันนะครับสำหรับเกณฑ์เงื่อนไขนะครับขอยัดเร็วๆนิดนึงนะสำหรับวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อใช้เป็นเงินทุนในการประกอบอาชีพหรือว่าเสริมสภาพคล่องในการดำรงชีพนะครับหรือว่าชำระหนี้นะครับนอกระบบนะคุณสมบัตินะครับเป็นผู้ที่ไม่มีประวัติเครดิตทางการเงินหรือไม่เคยใช้บริการสินเชื่อกับสถาบันการเงินอย่างน้อย2ปีแล้วก็เป็นผู้ประกอบการรายย่อยผู้ประกอบอาชีพอิสระผู้มีรายได้ประจำลูกจ้างพ่อค้าแม่ค้าหรือผู้รับจ้างนะครับให้บริการต่างๆที่มีรายได้เป็นผู้มีสัญชาติไทยนะครับมีถิ่นที่อยู่แน่นอนสามารถติดต่อได้ณวันที่ยื่นขอกู้ต้องอายุครบ20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับแล้วก็ไม่เกิน65 ปีบริบูรณ์ไม่เป็นลูกจ้างพนักงานผู้บริหารหรือกรรมการของธนาคารออมสินนะครับวงเงินกู้ตามที่บอกครับไม่เกิน 20,000 บาทอัตราดอกเบี้ยแบบคงที่ร้อยละ 0.60 ต่อเดือนวงเล็บครับเทียบเท่าอัตราดอกเบี้ยลดต้นลดดอกร้อยละ 12.96 ต่อปีระยะเวลาชำระคืนเงินกู้นะครับ1ปีหรือว่า12 เดือนชำระเป็นงวดรายเดือนแบบวันชนวันเลยปลอดชำระเงินต้น3งวดแรกครับงวดที่1ถึง3ชำระดอกเบี้ยปกติและงวดที่4ถึง12ชำระเงินต้นและก็ดอกเบี้ยนะครับระยะเวลาโครงการครับ3ปีนะก็ตั้งแต่ตอนนี้นะครับจนถึง30ธันวาคมปี2570หรือจนกว่าครบวงเงินของโครงการแต่ละปีนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดวิธีการสมัครกันนะครับนะว่าท่านจะจองสิทธิ์อย่างไรผ่านแอปพลิเคชัน MyMo สิ่งที่ต้องดำเนินการและก็ต้องเช็คนั่นคือการอัปเดตแอปพลิเคชัน MyMo ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อนนะก่อนที่จะดำเนินการทำรายการนะครับเมื่อเราเปิดแอปพลิเคชัน MyMo มานะครับผมสิ่งที่เราจะเจอเนี่ยนะครับหรือวิธีการลงทะเบียนจองสิทธิ์ครับมันจะมีหน้าที่ปรากฏนะเขาเรียกว่าสินเชื่อเครดิตสร้างโอกาสแบบนี้เลยนะครับผมหรือกดไปในหน้าที่เราจะเข้าสู่การล็อกอินเนี่ยมันก็จะมีหน้าที่ปรากฏลงทะเบียนนะสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาสอยู่เช่นเดียวกันอันนี้ก็สามารถกดคำว่าจองสิทธิ์ตรงนี้ได้นะก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านจะเลือกเข้าแบบไหนนะครับเมื่อเราเข้ามานะครับผมมันก็จะมีการจองหรือว่าสมัครสินเชื่อนะครับผมเราก็เข้าไปนะครับก็คือกดสร้างสินเชื่อก็กดนะครับปุ่มที่เรียกว่าสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาสนะครับทีนี้สิ่งที่เราจะต้องกรอกรายละเอียดนะครับผมก็จะมีในเรื่องของเกี่ยวกับวงเงินที่ต้องการนะครับต้องบอกว่าวงเงินที่ต้องการเนี่ยนะครับท่านสามารถดำเนินการกรอกได้แต่ว่าสูงสุดที่เขากำหนดไว้เนี่ยก็คือ 20,000 บาทนะครับวัตถุประสงค์เนี่ยเขามีให้เลือกนะว่าท่านต้องการเอาไปทำอะไรนะครับดังตัวอย่างนี้เนี่ยเขาเลือกเป็นเพื่อเป็นเงินทุนประกอบอาชีพนะครับประเภทธุรกิจนะครับผมก็เลือกได้ว่าจะดำเนินการแบบไหนนะเราก็ใส่นะครับผมอันนี้เป็นตัวอย่างนะเลือกเป็นค้าขายรายได้รวมต่อเดือนของเราประมาณเท่าไหร่ค่าใช้จ่ายนะครับรวมต่อเดือนประมาณแบบไหนภาระหนี้นะครับผ่อนชำระต่อเดือนนะเท่าไหร่อย่างไรอันเนี้ยสามารถเลือกแล้วก็ใส่ข้อมูลตรงนี้ได้นะครับทีนี้ในเรื่องของการกรอกเนี่ยมันก็มีเยอะอยู่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของประเภทที่พักอาศัยของท่านเป็นแบบไหนสถานที่อยู่อาศัยนะครับเป็นอย่างไรระยะเวลานะครับพักอาศัยที่ประเภทอาศัยนั้นเนี่ยจำนวนเท่าไหร่อย่างไรนะครับจำนวนบุตรมีไหมระดับการศึกษาอย่างไรนะครับพอกรอกเสร็จปุ๊บเนี่ยนะเราก็มีปุ่มด้านล่างซึ่งมันเขียนคำว่าถัดไปอันนี้ก็กดเลยครับปุ่มถัดไปนะครับเมื่อกดปุ่มถัดไปนะก็จะมาปรากฏนะครับในเรื่องของรายละเอียดสินเชื่อก็คือคุณสมบัติของผู้กู้นะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดที่เคยอ่านไปนะวัตถุประสงค์เงื่อนไขต่างๆเนี่ยนะครับก็อ่านให้เรียบร้อยนะครับเมื่อเสร็จปุ๊บด้านล่างนะครับผมเขาก็บอกว่าเน้นย้ำนะข้อความตัวดำตัวหนาเลยรู้ก่อนกู้นะครับกู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวอันนี้สำคัญ
อันนี้สำคัญนะครับเขาจะแจกแจงรายละเอียดนะครับว่าวงเงิน 20,000เนี่ยนะถ้าท่านเลือกนะครับแม็กซิมัมเลยก็คือสูงสุด 20,000 ถูกไหมท่านจะต้องดำเนินการผ่อนรายเดือนที่ว่าเนี่ยนะผ่อนเดือนละเท่าไหร่นะก็มีรายละเอียดอยู่นะอันนี้เช็คนะครับหรือถ้าอยากเช็คดูว่าถ้าต่ำกว่า 20,000นะครับเช่น 10,000นะครับผมผ่อนเท่าไหร่อย่างเงี้ยฮะก็สามารถดูได้ถ้าดูตรงนี้แล้วนะครับดูแล้วว่าเฮ้ยแต่ละเดือนถูกหักไหวสบายท่านก็ดำเนินการกดคำว่าลงทะเบียนจองสิทธิ์ตรงนี้เสียนะครับเมื่อกดปุ่มนะครับเสร็จเรียบร้อยครับก็จะมาปุ่มสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาสเพื่อโอกาสเข้าถึงนะครับสินเชื่อในระบบนะครับเขาก็จะให้ท่านกรอกนะครับหมายเลขบัตรประชาชนที่ลงทะเบียนใช้งาน MyMo นะก็กรอกเลขบัตรประชาชน13หลักของท่านเสียใส่เข้าไปนะครับเมื่อกรอกเสร็จปุ๊บจะมีปุ่มด้านล่างนะครับที่เรียกว่าจองสิทธิ์ตรงนี้นะครับท่านก็ดำเนินการกดปุ่มจองสิทธิ์นะครับผมนะก็กดจองเลยครับเมื่อดำเนินการกดจองสิทธิ์เรียบร้อยนะครับก็จะมีการแสดงผลการจองสิทธิ์นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรายละเอียดวงเงินต่างๆวัตถุประสงค์นะครับรายได้รวมต่อเดือนต่างๆที่ท่านกรอกตะกี้แหละนะครับผมก็จะมีข้อมูลนะครับสิ่งที่เราจะเห็นก็คือในรูปแบบนะครับข้อมูลที่ท่านกรอกไปถ้ามันไม่ถูกต้องนะก็ดำเนินการตรวจสอบตรวจเช็คดูเสียนะครับในแต่ละช่องให้มันถูกต้องนะครับเสร็จแล้วนะครับผมเขาก็จะให้ท่านกดนะครับว่าคุณเคยลงทะเบียนจองสิทธิ์สมัครสินเชื่อแล้วนะครับก็ให้ดูนะครับตรงนี้ก็ปิดไปหรือว่าจะดูผลก็แล้วแต่สามารถดูได้นะครับเสร็จปุ๊บนะครับเวลาเราจองเสร็จเนี่ยนะครับเขาก็จะบอกว่าในเรื่องของการแจ้งเตือนนะครับว่าเมื่อเราจองสิทธิ์ไปนะเขาบอกว่าถ้าลูกค้าได้รับข้อความแจ้งสามารถกดเข้ามาสมัครสินเชื่อนะครับวงเล็บยื่นกู้ได้ตามวันเวลาที่กำหนดนะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการหลังจากที่ดำเนินการกดนะครับเขาเรียกว่าสมัครไปนะยกตัวอย่างเช่นอันนี้ก็คือคุณได้รับสิทธิ์นะครับผมนะที่จะได้รับสินเชื่อนะสร้างเครดิตสร้างโอกาสอันนี้แสดงว่าดำเนินได้แล้วนะครับนี่ในเรื่องของข้อความที่ปรากฏนะครับสามารถสมัครสินเชื่อผ่านเมนูสินเชื่อในหน้าแรกแล้วก็หน้าผลิตภัณฑ์แล้วก็บริการนะครับผมอันนี้เขาก็ระบุนะว่าจะต้องดำเนินการตั้งแต่กี่โมงเป็นต้นไปอันนี้ก็เป็นการแจ้งเตือนนะครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของวิธีการสมัครต่อเนื่องจากการจองนะครับผมนะหรือว่ารูปแบบของการสมัครจองนะครับรูปแบบหรือว่าขั้นตอนในเรื่องของการสมัครนะครับผมก็เข้ามาที่แอปพลิเคชัน MyMo เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ไปดูในเรื่องของการแจ้งเตือนนะครับทีนี้ตัวแจ้งเตือนก็ระบุนะครับท่านก็กดเพื่อยืนยันรับสิทธิ์เครดิตนะครับในเรื่องของสินเชื่อตัวนี้ถูกไหมนะครับพอกดเข้ามาปั๊บมันจะมีปรากฏสินเชื่อแล้วก็ลักษณะคล้ายๆกับทุกๆโครงการเลยนะก็จะมีในเรื่องของ3ขั้นตอนใหญ่ๆขั้นตอนแรกก็คือการขอสินเชื่อขั้นตอนที่2คือธนาคารพิจารณาอันนี้อยู่ประมาณ 3-7 วันแล้วแต่ว่าลูกค้าท่านไหนนะครับจะถูกการเขาเรียกว่าแจ้งเตือนนะครับในเรื่องการพิจารณาได้เร็วนะครับเสร็จแล้วนะครับเมื่อผ่านขั้นตอนที่2ก็สู่ขั้นตอนที่3ที่เรียกว่าการทำสัญญานะครับผมก็เป็นรายละเอียดนะครับด้านล่างนะครับผมเขาจะมีปุ่มนะครับเรียกว่าสมัครนะตรงนี้ก็กดปุ่มสมัครตรงนี้ได้นะครับหลังจากกดปุ่มสมัครนะครับผมนะก็จะมีวิธีการเข้าอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านก็สามารถที่จะเข้าตรงที่สินเชื่อตรงหน้าจอหลักนะครับของ MyMo นะครับตรงด้านล่างนะครับมุมซ้ายนะที่เรียกว่าสินเชื่อเมื่อกดสินเชื่อนะครับก็มาได้เหมือนกันก็จะมีผลิตภัณฑ์สินเชื่อข้างล่างสุดก็มีสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาสเช่นเดียวกันนะครับเสร็จแล้วนะครับผมเมื่อเรากดสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาสก็จะมาปุ่มหน้าที่สมัครสินเชื่อเช่นเดียวกันนะครับก็จะมี3ขั้นตอนใหญ่ๆเหมือนกันเลยกับหน้าตะกี้นี้นะครับเสร็จแล้วเราก็กดปุ่มสมัครนะครับเมื่อกดปุ่มสมัครนะครับผมก็จะมาปรากฏนะครับในเรื่องของหลักเกณฑ์เงื่อนไขนะครับอันนี้เขามีระบุอย่างนี้เลยนะอันนี้ดีก็คือว่าถ้าสมมุติว่าวงเงินที่เราเลือก 10,000 บาทใช่ไหมนะครับเขาก็จะมีบอกว่างวดที่เราจะต้องชำระนะครับคือถ้าเป็นงวดที่1ถึงที่3เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าดอกอย่างเดียวถูกไหมก็คืองวดละ60 บาทแค่นั้นเองงวดที่4ถึงงวดที่12ครับผม 1,172 บาทอันนี้คือกรณี 10,000 บาทแต่ถ้าท่านเลือกวงเงิน 15,000 บาท
นะครับผมในส่วนของงวดที่1ถึง3คือเดือนที่1ถึง3เนี่ยก็90บาทส่วนงวดที่4ถึง12ครับอยู่ที่ 1,757 บาทเท่านั้นเองนะครับส่วน maximum 20,000 บาทนะครับอันนี้ก็จะอยู่งวดละ3งวดแรกอยู่ที่120 บาทงวดที่4ถึง12ครับอยู่ที่ 2,343 บาทนะอันนี้คือเป็นในเรื่องของหลักเกณฑ์เงื่อนไขท่านดูตรงนี้ได้อันนี้ดีนะครับอันนี้ดีนะครับเมื่อดำเนินการเสร็จแล้วให้ท่านกดสมัครต่อเลยนะครับมาปรากฏหน้านี้นะครับผมเขาบอกว่ากรุณากรอกเลขหลังบัตรประชาชนตรงนี้ย้ำนิดนึงนะครับเลขหลังบัตรประชาชนเนี่ยจะมี2หลักแรกเป็นภาษาอังกฤษที่เหลือจะเป็นตัวเลขนะอันนี้ดูดีๆนะครับเมื่อเรากรอกใส่เลขหลังบัตรประชาชนของเราเรียบร้อยครับข้างล่างก็จะมีปุ่มถัดไปนะครับเมื่อกดถัดไปนะครับผมก็จะมาสู่ในเรื่องของการตรวจสอบข้อมูลการสมัครนะอันนี้ก็ดูรายละเอียดครับมีชื่อมีนามสกุลนะครับมีวันที่มีที่อยู่นะมีอาชีพที่ท่านกรอกไว้นะครับผมก็กดปุ่มถัดไปนะครับแล้วนะครับก็จะมาปรากฏในเรื่องของกรุณาตรวจสอบและยืนยันข้อมูลท่านหากต้องการเปลี่ยนแปลงข้อมูลอันนี้ก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับหรือถ้าไม่เปลี่ยนแปลงก็กดครับยืนยันข้อมูลถูกต้องนะก็กดปุ่มตรงนี้นะครับเสร็จแล้วมาปรากฏนะครับในเรื่องของรายละเอียดนะครับซึ่งถ้าดูจากตัวอย่างนี้นะครับก็เลือกในเรื่องของวงเงินสูงสุดนะคือ 20,000 บาทตามที่บอกไปครับงวดที่1ถึงที่3จ่ายเท่าไหร่งวดที่4ถึง12จ่ายเท่าไหร่นะก็จะมีรายละเอียดตรงนี้ปรากฏนะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับก็จะมีในเรื่องของเกี่ยวกับการสมัครเงื่อนไขต่างๆก็ดูตรงนี้คุณสมบัตินะครับตรวจสอบจับเช็คนะครับติ๊กถูกด้านล่างข้าพเจ้าได้อ่านและเข้าใจนะครับตรงนี้นะให้มันเป็นเครื่องหมายถูกเสียเสร็จแล้วกดปุ่มเลยครับยอมรับนะครับเมื่อเสร็จแล้วนะครับผมก็จะมีรายละเอียดนะซึ่งเป็นข้อมูลของเรานะครับผมก็ตรวจสอบตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อถูกต้องกดปุ่มคำว่ายอมรับนะครับก็จะมาปรากฏครับยินยอมให้เปิดเผยข้อมูลเครดิตนะครับผมเราก็กดคำว่ายืนยันนะครับเมื่อเสร็จแล้วครับก็จะมาปรากฏหน้านี้นะครับผมให้ท่านเนี่ยใส่รหัส OTP ซึ่งหมายเลขโทรศัพท์มือถือเนี่ยครับจะปรากฏอยู่ท่านก็ไปเอาหมายเลข OTP นะมาดำเนินการกรอกใส่เสียนะครับให้เรียบร้อยซึ่งก็จะมีอยู่ด้วยกัน5หลักนะครับเมื่อกรอกใส่ก็กดปุ่มถัดไปนะครับเสร็จแล้วมาปรากฏนะครับในหน้าต่างอีกครั้งหนึ่งตรวจสอบอีกครั้งครับกดปุ่มถัดไปนะครับแล้วก็กดปุ่มถัดไปสังเกตครับในเรื่องของกระบวนการที่เราเคยแจ้งไปขั้นต้นว่ามี3กระบวนการขั้นตอนใหญ่ปัจจุบันครับท่านจะมาสู่กระบวนการขั้นตอนที่1เนี่ยเรียบร้อยขั้นตอนที่2เรียบร้อยรอสู่กระบวนการขั้นตอนที่3คือการทำสัญญาในกระบวนการขั้นตอนนี้นะครับผมให้ท่านรอประมาณ3วันนะครับจากทางด้านของธนาคารจะดำเนินการพิจารณาข้อมูลดังกล่าวของท่านนะครับแล้วก็จะแจ้งผ่าน SMS หรือว่าแจ้งเตือนทางแอปพลิเคชัน MyMo แล้วท่านค่อยไปดำเนินการต่อนะเราถึงกระบวนการขั้นตอนนี้แล้วกันนะครับผมเพื่อจะให้เป็นแนวทางสำหรับท่านที่สนใจนะครับที่จะดำเนินการสมัครสินเชื่อดังกล่าวนะครับผมก็2กระบวนการเนาะก็คือการขอสินเชื่อแล้วก็การนะครับดำเนินการนะครับผมนะเพื่อจะให้ทางด้านของธนาคารพิจารณานะครับว่าท่านผ่านคุณสมบัติหรือไม่อย่างไรนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับเราจะมาดำเนินการว่าถ้าท่านได้รับสิทธิ์แล้ววิธีการทำสัญญาทำอย่างไรนะครับนี่ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลนะสำหรับวิธีการจองสิทธิ์แล้วก็การสมัครในเรื่องของสินเชื่อนะครับที่บอกไปครับสร้างโอกาสสร้างเครดิตวงเงินสูงสุด 20,000 บาทภาพประมาณนี้นะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับครั้งหน้านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันวิธีการทำสัญญาหลังจากที่ท่านได้รับการอนุมัติจากธนาคารเรียบร้อยแล้วว่ามีวิธีการอย่างไรนะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ